บอกตรงๆครับนี่คือเกมใหม่ที่ทำให้ผมสงสัยว่า MMO ที่เรารู้จักกันมา 20 ปีอาจจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนชื่อแล้วหรือเปล่าเกมที่นิยามตัวเองใหม่ว่าเป็น MODA นั่นก็คือเกม Fellowship Fellowship ไม่ใช่ MMO Open World ที่เราคุ้นเคยกันฮะมันตัดส่วนที่หลายคนเบื่อออกไปไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเควสไซด์เควสต่างๆเก็บเลเวลที่เป็น100 กว่าชั่วโมงหรือการฟาร์มวัตถุดิบที่กินเวลาเป็นวันๆเกมนี้จึงเลือกการโฟกัสลงดันเพียงอย่างเดียวฮะเป็นการลงดันที่แบบเต็มรูปแบบทีมงานเลยเรียกเกมนี้ว่าเป็น MODA Multiplayer Online Dungeon Adventure แนวที่ตั้งใจให้เรามีเวลาส่วนใหญ่กับการร่วมมือกับเพื่อนๆเพื่อตะลุยดันเจียนไม่ต้องเสียเวลากิจกรรมค่อนข้างเยอะแบบ MMO เดิมๆและชื่อใหม่นี้ก็ตั้งใจให้ผู้เล่นจำได้ว่าการผจญภัยในดันเจียนแบบออนไลน์บรรยากาศภาพรวมของเกมครับต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง Warcraft ผสมกับ Albion และผสมกับ Talisman คือดูแฟนตาซีสดใสรายละเอียดสิ่งแวดล้อมหรือตัวละครนะฮะมีสีสันที่สวยงามจัดจ้านทำให้เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมลงดันธรรมดาสิ่งที่ทำให้ Fellowship ครับน่าสนใจคือจังหวะการเล่นครับเกมนี้เหมาะกับคนที่มีเวลาจำกัดคุณสามารถจัดทีมและลงดันเจียนแบบจบดันภายใน10 นาที 15 นาทีซึ่งมันตอบโจทย์ผู้เล่นยุคใหม่ครับที่อยากได้ประสบการณ์มันๆในเวลาที่สั้นๆโดยไม่ต้องนั่งหน้าจออยู่ทั้งวันเหมือนเกมยุคเก่าเรามาดูระบบเด่นของเกมนี้กันฮะเริ่มต้นระบบต่อสู้หรือ Combat นะฮะต้องบอกว่าเกมนี้เป็นแบบ Trap Target นะทำให้หลายคนคุ้นเคยกับเกม World of Warcraft แต่จะมีความเร็วที่สูงกว่าเล็กน้อยความรู้สึกไม่ได้อึดอัดแต่ก็ไม่ได้เป็น Action Combat แบบเต็มตัวซะทีเดียวจุดที่น่าสนใจคือเกมได้แจกสกิลแบบจัดเต็มตั้งแต่5 นาทีแรกเลยนะผู้เล่นสามารถใช้สกิลได้เกือบครบทั้ง10อย่างทำให้ผู้เล่นที่ชอบ MMO จะรู้สึกว่ามีสกิลที่เพียงพอสำหรับการใช้แต่อีกด้านหนึ่งคืออาจจะทำให้มือใหม่รู้สึกว่าข้อมูลเยอะเกินไปจึงเป็นจุดแข็งและก็เป็นจุดท้าทายของเกมนี้เช่นกันฮะต่อมาเรามาดูในส่วนของ Dungeon Progression กันบ้างครับระบบนี้เป็นหัวใจของ Fellowship เลยก็ว่าได้เกมจะใช้ความยากแบบเป็นลำดับเลเวลนะบวก0บวก1บวก2บวก3ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตามแต่ละระดับยิ่งระดับสูงยิ่งได้ของที่แรงมากขึ้นแต่ก็มี modify mechanic ใหม่ๆเข้ามาครับทำให้มอนสเตอร์หรือบอสมีความโหดขึ้นยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ยิ่งมีความโหดขึ้นตามนะฮะและสิ่งที่สำคัญทุกครั้งครับที่คุณผ่านด่านคุณจะได้รับการปลดล็อก talent point ability ใหม่ๆหรือแม้แต่ดันเจียนใหม่เพื่อให้เล่นต่อสิ่งที่ทำให้คนเล่นดันเจียนติดใจเสมอนะนั่นคือของดรอปนั่นเองใน Fellowship ก็มีระบบเกรดตั้งแต่สีเทาสีเขียวสีน้ำเงินไปจนถึงสีม่วงตามระดับเกรดต่างๆขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถัดมาเรามาดูของ Town Hub กันบ้างหรือเรียกว่า Stone Hole เปรียบเสมือนเมืองหลักนะฮะที่จุดนี้จะเป็นการรวมตัวผู้เล่นระหว่างรอเข้าดันเจียนคุณสามารถคราฟของซื้อไอเทมหรือแม้แต่การตกแต่งหรือการพูดคุยสนทนาต่างๆกับผู้เล่นอื่นๆนอกจากนี้ยังมีระบบ UI ที่ผู้เล่นหลายคนพูดถึงนะเกมนี้ยังมีแถบสกิลบาร์แบบ MMO คลาสสิกแต่จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนี้คือรูปแบบเด่นๆนะฮะของตัว Fellowship และอาจจะมีเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะฮะมันไม่ได้พยายามทำให้เป็น MMO แบบใหญ่ทั้งโลกนะฮะแต่จะเลือกโฟกัสให้การลงดันเจียนที่มี progression ชัดเจนนี่อาจจะกลายเป็นเกมที่จับกลุ่มแคชชัวอยากลงดันเร็วๆและกลุ่มฮาร์ดคอร์ที่อยากไล่พุชระดับสูงที่สามารถติดลีดเดอร์บอร์ดและการแข่งขันที่เพิ่มความท้าทายขึ้นไปอีกFellowship ครับยังใช้แกนหลักของ MMO แบบดั้งเดิมนะฮะคือการแบ่งหน้าที่ออกเป็น3บทบาทชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแทงค์ DPS หรือ Healer นี่คือสิ่งที่ทำให้การเล่นแบบอาศัยทีมเวิร์กมากกว่าการเล่นคนเดียวอย่างสิ้นเชิงนะฮะตัวแทงค์ของเกมนี้ครับต้องบอกว่ามีตัวเลือกให้ทั้งหมด2ตัวนะฮะซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังของทีมคอยดึงศัตรูเข้ามาหาป้องกันไม่ให้เพื่อนร่วมทีมโดนดาเมจโดยตรงและแทงค์เกมนี้จะคอยอ่านจังหวะบอสครับเป็นการใช้สกิลเพื่อขัดจังหวะเพื่อให้สามารถคุมพื้นที่และให้เพื่อนทำดาเมจได้เรื่อยๆมาดูในส่วนของ DPSเกมนี้บ้างครับต้องบอกว่ามีทั้งหมด5แบบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายธนูสายเวทสายไฮบริดต่างๆการโจมตีของ DPS เกมนี้ครับทำหน้าที่เป็นดาเมจใส่บอสยิ่งทีมที่มีตัวละครที่มี DPS สูงนะฮะยิ่งทำให้การเคลียร์ดันเร็วขึ้นและมาดูฮีลเลอร์ครับและฮีลเลอร์ของเกมนี้มีให้เลือกทั้งหมด2ตัวนะฮะหัวใจสำคัญของทีมเลยก็ว่าได้เพราะแมคานิกต่างๆของบอสในเกมนี้ครับออกแบบมาให้โหดเลือดของทีมลดหวบได้ตลอดเวลาฮีลเลอร์จึงเป็นคนที่ต้องรู้จังหวะในการฟื้นฟูควรฮิลเวลาไหนควรบัฟเวลาไหนเพื่อให้ทีมรอดจากแมคานิกที่ดาเมจค่อนข้างหนักหน่วงได้สิ่งที่ทำให้ระบบนี้น่าสนใจคือแม้จะเหมือน MMO แบบดั้งเดิมครับแต่ในบริบทของ Fellowship จะมี3โรที่ชัดเจนที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองสำคัญจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแทงค์ที่ต้องคุมบอส DPS ต้องเร่งจังหวะหรือฮีลเลอร์ที่ต้องคอยกู้สถานการณ์ทุกตำแหน่งมีผลต่อความสำเร็จและความล้มเหลวของทีมนะฮะการเล่นจึงเต็มไปด้วยความกดดันและความน่าตื่นเต้นไปพร้อมๆกันและนี่คือเสน่ห์ของ Fellowship ที่ยังคงรากฐานของความเป็น MMO แบบดั้งเดิมไว้เพราะสิ่งที่ทำให้ MMO สนุกนั้นคือการเล่นร่วมกันและเกม Fellowship ได้เล็งเห็นถึงจุดนี้ในการสร้างเกม
หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับความนิยมทั้งที่มันไม่ได้เป็น Open World เหมือน MMO ระดับท็อปต่างๆคำตอบคือ Fellowship เลือกที่จะตัดสิ่งที่กินเวลาออกไปแล้วโฟกัสแกนหลักของ MMO อย่างการลงดันแบบจัดเต็มให้ผู้เล่นได้สัมผัสโดยตรงเหมือนการเอาสกัดในส่วนที่สนุกมาเสิร์ฟแบบเข้มข้นดังนั้นสิ่งที่ทำให้ Fellowship น่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่เพราะมันมีคำว่าโมด้าเท่ๆแต่มันคือการรวมเอาแกนกลางของความสนุก MMO มาไว้ในรูปแบบที่กระชับเข้าถึงง่ายและเปิดโอกาสให้คนที่มีเวลาน้อยและคนที่จริงจังอยากเล่นร่วมกันข่าวดีคือเกมตอนนี้มีการเปิด private test รอบใหม่และต้องบอกกันว่ารอบนี้อยู่ภายใต้ NDA นะฮะความหมายก็คือผู้เล่นจะไม่สามารถรับสิทธิ์นำภาพหรือคลิปมาเปิดเผยสู่สาธารณะได้นะฮะแต่สามารถเข้าร่วมทดสอบและแสดงความคิดเห็นต่อทีมงานแบบเต็มที่ซึ่งจุดนี้สำคัญมากสำหรับเดฟนะครับเพราะต้องการฟีดแบ็กตรงๆเพื่อปรับปรุงเกมก่อนเข้าสู่ Early Access ในปีนี้นะฮะวิธีสมัครง่ายๆครับเข้าสู่ลิงก์สมัครของทีมงานครับซึ่งผมจะแปะไว้ใน description นี้นะฮะหลังจากที่กดเข้าไปครับให้เชื่อม ID Steam ครับเพื่อยืนยันตนและใช้สิทธิ์ในการเข้าร่วมคุณสามารถเพิ่มอีเมลโดยตรงในการรับการยืนยันว่าคุณได้สิทธิ์เข้าเล่นและที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord Play Fellowship เพราะห้องสนทนาสำหรับผู้เล่นที่ถูกเลือกจะอยู่ใน Private Channel เท่านั้นหากคุณได้รับสิทธิ์ครับคุณจะได้อีเมลยืนยันเพื่อทำขั้นตอนนั้นให้เสร็จสิ้นครับคุณจะต้องลงทะเบียนและก็มีการเซ็นเงื่อนไข NDA และการเชื่อมบัญชี Discord ให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นคุณจะได้คีย์และสิทธิ์เข้าทดสอบทันทีและที่สำคัญครับยังได้รับ1โค้ดพิเศษสำหรับชวนเพื่อมาลองเล่นพร้อมกันและนี่ถือเป็นข้อดีในการเพราะเกมนี้จะเน้นปาร์ตี้การได้เล่นกับเพื่อนจริงๆจะทำให้บรรยากาศสนุกและช่วยทดสอบเมคานิกของเกมได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นการทดสอบรอบนี้ครับทีมงานจะโฟกัสไปที่ฟิกเจอร์ใหม่อย่าง Group Finder ที่การจับหาคู่ปาร์ตี้แบบอัตโนมัติและฟังก์ชันอื่นๆที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำเกมโมด้านอกจากนี้ทีมงานยังมีส่งอินไซต์เป็นละรอบนะฮะค่อยๆเพิ่มจำนวนผู้เล่นเพื่อให้ได้รับฟีดแบ็กที่หลากหลายขึ้นดังนั้นคุณสามารถเริ่มสมัครได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้และนี่ก็คือภาพรวมของ Fellowship นะฮะเกมโมด้าที่เป็นแนวใหม่ของวงการถ้าคุณสนใจอย่าลืมสมัครถ้าได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาอีกนะฮะและเกมนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ถูกใจครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเป็นเปิดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันในโลก Fellowship นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ In an epic realm of ancient magic and unspeakable horrors, one truth stands eternal. Adventures aren't for those who wait. They are for warriors. All dungeons, all the time. Join fellow brave souls to answer the call. The farther you push, the greater the peril. And the shinier the rewards. Choose your hero and adapt your style. Find your fellowship this fall.